Hi guys, welcome back to my channel. I'm Kiki, a Holly girl. Finally, my dream come true. And I say yes, absolutely yes. สรุปได้เป็น Kelly 28 Epsom Serie Palladium Hardware นะคะ and Gold Color ไอเทมชิ้นนี้ถือว่าเป็น masterpiece เลยก็ว่าได้นะคะหรือว่าเป็น Holy Grail ไอเทมเลยก็ว่าได้นะคะเพราะได้รับออฟเฟอร์จาก Rolex นะคะเป็น Gold Day Date Size 36 นะคะ เป็นชิ้นที่ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆไม่คิดว่าจะได้รับออฟเฟอร์จาก Rolex นะคะคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแต่ในวิดีโอหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องการทำ relationship กับ Rolex นะคะว่าละกี้ได้มาแบบไหนเราได้มาได้ยังไง Stay tuned ค่ะ Thanks for watching and see you next time